ดีครับตอนเย็นพี่น้องชาวเร็ว Facebook ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube โอเดียวทวัฒน์นะครับวันนี้พามาเติมเหยื่อเหมือนเดิมครับนะเป็นเหยื่อครอบจักรวาลหรือว่าไส้เดือนของเรานี่แหละนะครับมาเติมมันครับไปลุยกันเลยครับเติมเหยื่อนะครับเติมเหยื่อเสร็จแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าเอาเหยื่อใส่เอาไว้อยู่นะครับมาดูกันจะมีติดสักตัวสักเต็มเติมเหยื่อไปเรื่อยครับน้องมีตึงโอ้หางแดงใสสวยครับติดให้ครับพี่น้องหางแดงใสสวยครับมาติดให้เช้านี้เอาเหยื่อไว้นะหางแดงว่ามีผลงานให้ชมนะเอาไว้ช่วงเย็นนะครับอีกทีนึงมันเริ่มเย็นแล้วหมดเหยื่อแล้วพี่น้องไม่มีปลาอื่นมาถูกเลยก็ปรากฏปลาเทโพพวกนี้มีหรอครับใส่หาดูนะครับถึงกันยาวๆจะเย็นๆอีกได้ตัว2 ตัวก็คุ้มแล้วครับพี่น้องลุ้นกันครับวันนี้จะมีไหมมีเชื้อผมสักตัวเลยบ่พี่น้องเหยื่อหมดจักปลาอะไรไปเหยื่อหมดไปครับปลาอย่างอื่นไม่กินเลยก็เด็กคลิปแล้วเหลือยังเหลือครับทนอยู่นะไม่มีมาสกิดเลย
เลาะปลาเลาะนี่ครับบุกไปเด้อโอเคครับพี่น้องไปเย็นครับลุ้นตอนเย็นเอากับตอนเช้าๆพี่น้องพามาลุ้นเบ็ดราวกันครับเป็นเหยื่อไส้เดือนหรือครอบจักรวาลเราจะมีตัวไหมตอนเช้าๆครับไปเสียบไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับลุยเลยใส่ตรงนี้เลยใส่ข้างก่อนโอ้ยขึ้นนักเถอะโอ้ยเล่นใส่ข้างๆป่าเพิ่มทุนเลยหนักเลยขึ้นนักด้วยโอ้ทุนครับเยอะหมดพี่น้องเยอะหมดเดี๋ยวใส่เยอะก่อนเพิ่มอีกตะโคหนึ่งใกล้กันเลยถ้าใส่แนวข้างๆปลามีโอกาสนะผมว่าปลาพวกนี้มันจะกินข้างๆมันจะไม่ออกไปกินไกลครับเดี๋ยววันนี้ลองดูครับเช้าๆมันล่าเหยื่อไปครับนกตัวหนึ่งครับไม่ใหญ่ครับแต่ไม่ชมครับกดคังครับพอจนเชือกนี่นั่นเลยครับเชือกผมเชือกเบ็ดจนพันกันมั่วเลยตัวเดียวก็พี่น้องนี่เหยื่อหมดครับไม่มีไซส์ใหญ่ๆอ่ะการนี้น่าจะปลากินนะแต่ขาดปากแน่นอนครับรู้เลยเชือกจนอันนั้นแล้ว
แต่ปลากินเบ็ดรู้เลยครับเชือกจนเอาไม่อยู่อะมันมาไหมมันไหลติดตาครับน่าจะมีอีกตัวครับพี่น้องมันกระตุกโอ้โหปลาโจกครับปลาโจกก็เอาเนาะใส่ปลาโจกมาเพิ่มตะโขตัวนี้หน่อยครับใส่ยากครับตามแนวนี้น้ำมันไหลแรงจะลำบากหน่อยพอได้ลุ้นกันบินหรือเปล่าไหลเชี่ยวมันไหลแรงครับตัวนี้ในนอกที่โคบิดไหลแรงเกินปลาจะมากินครับดูตัวนี้บ้างปลากินเลยบ่ทั้งคืนเกี่ยวหมดอีกแล้วปลาอะไรกินเนาะไม่มีไม่เห็นตัวเห็นแต่เบ็ดเกี่ยวหมดดีเงียบแค่เงียบเลยทั้งคืนไม่มีอะไรกินเลยเหรอเงียบอินซิมแท้
ต้มก็ไม่มีเนาะเกินไปหัวนะเอ็นซิมเหลือไม่มีปลาเลยครับหมดแล้วบ่เหลือหมดเยอะเงียบกริบครับวันนี้ไม่โดนเลยมีสเต็มเลยนี่หมดเลยเงียบเลยครับขนาดเหยื่อนี้ไม่กินแล้วเหยื่ออะไรจะกินเหยื่ออะไรจะกินเหล่านะนี่ติมซิมครับพี่น้องไม่ได้สักตัวดูตอนนี้ครับเป็นจะได้เนาะคือบ่น้ำก็ลดบ่หอดดินมีจะได้เวลาพุดจะสิ
ท้ๆคนนะก็มีให้พดเต็มแล้วเนาะพี่น้องเงียบกริบเลยวันนี้ได้สักตัวเลยครับเงียบหมดเลยกินเลยเงียบกริบได้ปลาเต็ม2 ตัวได้ปลาข้างปลา2 ตัวครับไม่ทำงานเลยเป็นไรพี่น้องอยู่ปกติไม่หินไม่มีปลาแห้วครับเช้านี้ขาดดูได้ครับพี่น้องแห้วเช้านี้ยังเหลือเรียบร้อยครับพี่น้องถือว่ามีผลงานให้ชม2 แต้มครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
วัสดีครับมาสรุปผลงานกันครับเช้านี้ก็พอมีตัวให้ชมครับไซส์ไม่ใหญ่นะนี่ครับไซส์ประมาณพอต้มยำครับได้มา3ตัวนะครับปลาขาวตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระทิงตัวหนึ่งครับถือว่าโอเคครับพอได้ต้มครับเช้านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย